ที่มีช่วงวัยที่ต่างกันเราอย่าเอาตัวเราเป็นตัวตั้งเรามองเด็กก่อนว่าเขาต้องการอะไรผมก็จะคอยบอกปู่กับย่าเสมอว่าภาษาที่เราสื่อไปเนี่ยเราต้องระวังกันนะอะไรเงี้ยความแตกต่างระหว่างวัยมันคือความแตกต่างอย่างหนึ่งแต่ว่าคนอาจจะไม่ได้เห็นชัดมากว่ามันจะก่อให้เกิดความขัดแย้งได้ยังไงGeneration Gap เป็นปัญหาที่ทั่วโลกกำลังเผชิญรวมถึงในประเทศไทยครับการใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนกันรวมถึงแนวความคิดที่แตกต่างกันเป็นปัญหาร่วมสมัยที่หลายๆ ครอบครัวกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้การสร้างความเข้าอกเข้าใจระหว่างกันและการอยู่ร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ของผู้คนทุกวัยจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งของโลกในยุคสมัยนี้ครับแล้วเราจะอยู่ร่วมกันบนพื้นฐานของการเข้าอกเข้าใจและให้ความเคารพในความแตกต่างกันได้อย่างไรครับสารคดีซัมวันหนึ่งในหลายตอนช่องว่างวัยในครอบครัวเราจะพาไปสำรวจวิธีการที่แตกต่างกันในหลากหลายบ้านครับจุดเริ่มต้นของการเลี้ยงดูของจอมทัพกับอาม่าก็คือว่าน้องชายค่ะซึ่งเป็นพ่อของจอมทัพเนี่ยได้แยกทางกับแม่ของจอมทัพโดยรวมทั้งหมดของชีวิตจอมทัพเนี่ยตั้งแต่เช้าตื่นมาจนเย็นจนไปโรงเรียนเนี่ยก็จะเป็นแม่ที่เป็นผู้ดูแลเปรียบเสมือนก็คือเป็นแม่อีกคนหนึ่งของจอมทัพเลยก็ว่าได้ก็คือทำกับหาอะไรให้หลานกินต่อคนหรือว่าบางทีหลานก็ไม่กินก็กินนมแล้วก็ไปส่งตอนก่อน7 โมงบางทีก็7 โมงเนี่ยไปส่งโรงเรียนพร้อมกันก็คอยดูแลเขาแค่นั้นน่ะเนี่ยสิ่งเนี้ยที่เราถึงตายไม่ได้ไง แล้วคุยแล้วตายไม่ได้ใครจะตายก็ตายไปแต่เราตายไม่ได้ห่วงในยุคสมัยก่อนหน้านี้ถ้าเทียบกับปัจจุบันเนี่ยความแตกต่างระหว่างวัยมันอาจจะไม่ได้เห็นชัดมากนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้มีสื่อใช่ไหมคะพอเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในยุคหลังๆปุ๊บเนี่ยมันก็จะเห็นว่าโอ้ยิ่งผู้สูงอายุเยอะขึ้นอายุยืนขึ้นมันก็จะมีความคิดที่แตกต่างเพราะว่าพอเด็กรุ่นใหม่เกิดมาในสิ่งแวดล้อมใหม่เขาก็จะมีความเข้าใจโลกในวิถีของเขาซึ่งผู้สูงอายุหรือคนที่เราแบ่งกันตามgeneration นะคะก็อาจจะมีความคิดไม่ตรงกันพอไม่ตรงกันปุ๊บก็อาจจะเกิดความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวในบริบทที่ทำงานหรือว่าแม้กระทั่งในระดับประเทศในระดับสังคมช่องว่างที่เกิดขึ้นที่คิดว่าจะเกิดมีสิ่งแรกเลยเรื่องของการสื่อสารที่มันคนละภาษาหลานก็วัยรุ่นเกินถามคำตอบคำได้นั่นแต่ในขณะที่อาม่าก็จอมทัพไล่สคริปต์มาตั้งแต่1 ถึง 10แต่ได้คำตอบแค่ครึ่งข้ออะไรเงี้ยแต่ก็มันเข้ากันได้เพราะเขาเข้าใจและเขารู้เพราะเขาเลี้ยงมาตั้งแต่เกิดตั้งแต่เล็กทำให้เขารู้ว่าหลานฉันน่ะต้องการอะไรฉันเตรียมให้เพราะฉะนั้นคือคนนึงเป็นคนเลี้ยงแล้วให้ใจกับอีกคนนึงยอมเปิดใจถึงแม้วัยจะต่างกันแต่เขาก็สามารถอยู่ด้วยกันได้โดยที่บางทีเหมือนเขาไม่พูดแต่เขาอาจจะคิดอยู่หรือเขาไม่พอใจเขาก็พูดได้แต่เขาจะแสดงออกแบบท่าทีที่อ่อนน้อมรู้นะว่านี่คือคนที่เลี้ยงเขามาแบบว่าฟังเขาบ่นไปเรื่อยจนตัวเองก็รำคาญบ้างอะไรเงี้ยผม
ก็จะหลักๆผมว่าถ้าเป็นผมจะเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาอะไรประมาณนี้ครับผมไม่ได้เก็บอะไรมาคิดมากครับผมคนรุ่นเก่าแบบเป็นคนล้าสมัยล้าหลังหัวโบราณอะไรอย่างนี้ครับผมแต่ถ้าให้เขาปรับตัวได้เขาก็จะอยู่ร่วมกับเราได้ครับผมขึ้นอยู่กับการคุยกันปรับความเข้าใจกันของทั้งสองฝ่ายครับผม เขาเป็นคนพูดรู้เรื่องจอมทัพอ่ะก็ถามว่าเกมอ่ะเมื่อก่อนเนี้ยเขาชอบไปเล่นที่ร้านใช่ไหมเขาจะไปเล่นตอนเย็นเราบอกว่าให้เล่นแค่สิ้นเดือนนี้นะแล้วเลิกเล่นเลยนะเพราะมันเสียตังค์จะ40-50มันเสียเงินใช่ไหมให้เล่นถึงสิ้นเดือนนี้แล้วเลิกนะเราให้โอกาสเขาไงแล้วมันก็เบื่อเองพอเบื่อปุ๊บเขาก็มาเล่นการ์ดเขาเล่นการ์ดมันอยู่ในห้องคนเดียวเราก็ถามว่าดีไหมมันก็ได้นะม่าไม่เป็นไรไม่ต้องเล่นเกมแล้วเลิก ถ้าเป็นผู้ใหญ่สมัยก่อนก็จะมองว่าเกมก็อาจจะเป็นสิ่งไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยตามที่เห็นกันทั่วไปครับผมแต่ผมคิดว่าเกมไม่น่าจะอะไรมากคือน่าจะเป็นอยู่ที่ตัวคนเล่นซะมากกว่าเราเล่นเกมอย่าให้เกมมาเล่นเราครับผมเล่นเกมพอมาเล่นเกมเพื่อผ่อนคลายอะไรเงี้ยครับผมแต่ถ้าเล่นมากๆจนไม่ได้อ่านหนังสืออะไรอย่างนี้ก็อาจจะส่งผลได้ครับผม ในมุมอื่นเราไม่รู้หรอกว่าเขาไว้ใจอาม่าแบบไหน แต่ในมุมของเราอะที่เป็นคนกลางอะเขาไว้ใจเราแบบนี้จอมทัพก็เรื่องหนึ่งจอนก็เรื่องหนึ่งแม่ก็เรื่องหนึ่งสามีก็เรื่องหนึ่งลูกก็เรื่องหนึ่งเป็นสะพานเชื่อม ของแต่ละวัยในบ้าน เหมือนเราจะต้องมีแบบว่าโอ้โหกระแสจิตหรือว่าอะไรที่แบบว่าเราต้องจูนมาให้ได้คุยกับสามีต้องคุยสำเนียงนี้ภาษานี้ความละมุนแบบนี้คุยกับลูกเป็นไงคะลูกได้กินข้าวยังคะเอ้ยหนูแม่เล่นด้วย เราต้องเปลี่ยนบทบาทเป็นแม่ เพราะฉะนั้นเขาจะเห็นมาตลอดว่าจ๋าจ้าก็คืออาโกเนี่ยรักเขาแล้วก็คือไว้ใจได้ถ้าอยากจะเล่าอะไร การควบคุมตัวเองเป็นสิ่งสำคัญของมนุษย์ในทุกวัยนะครับหลายครอบครัวใช้วิธีการเลี้ยงดูเด็กโดยใช้หลักจิตวิทยาที่ดี แต่ว่าหลายครอบครัวนั้นกลับใช้วิธีการที่แฝงอำนาจนิยมนะครับไม่ว่าจะเป็นการบังคับหรือว่าการสั่งลูกสั่งหลาน วันนี้จะพาไปดูกรณีศึกษาที่ดีนะครับเป็นกรณีศึกษาของคุณย่าวิไลซึ่งเป็นคุณย่าของน้องเบสที่ใช้หลักจิตวิทยาในการจัดการกับปัญหาในยุคสมัยใหม่ครับ คือเรื่องโซเชียลเนี่ยของเดิมเนี่ยช่วงที่เขาเป็นอนุบาล1อนุบาล2เนี่ยนะเขาจะติดมากคือว่างไม่ได้เลยพอว่างปุ๊บเนี่ยคือเขาจะจับโทรศัพท์ของใครวางก็แล้วแต่เขาจะจับหมดก็ดูบางทีดูทั้งวันเนอะบางทีเราก็ดูมากไปหรือเปล่าเนะเพราะว่าในข่าวสารจากทีวีก็บอกว่าการดูทีวีการอยู่หน้าจอก็จะทำให้สมาธิสั้นเราก็เลยก็ตระหนักเหมือนกันช่วงเรื่องพวกนี้ค่ะก็ในช่วงของอนุบาล3เนี่ยเขาโตขึ้นเราก็เริ่มมีกฎกติกากับเขาเพราะเขาก็เริ่มรับฟังเนาะเวลาจะให้ดูเนี่ยเราก็จะบอกให้ดูนาฬิกาก่อนดูเข็มนาฬิกาตอนนี้เข็มเลขอะไรเราให้ดู15นาที15นาทีคือ3ช่องลองนับไปถ้าตอนนี้อยู่เลข12ก็คือเลข1เลข2เลข3ถ้าครบเลข3เมื่อไหร่ขอให้วางออกจากจอถ้าข้อตกลงนี้ทำได้เราก็ดูจอกันได้เขาก็โอเคอะไรอ่ะเฮ้ยกินน้ำแก้วใหญ่เนี่ยนะพอช่วงเริ่มโตมาหน่อยเนี่ยเขาก็เริ่มดูนาฬิกาเป็นละพอถ้าเกิดเขาเงยขึ้นมาอ้าวครบแล้วเขาจะวางเองข้อตกลงอันเนี้ยก็คือด้วยเขาที่เขาโตขึ้นด้วยแล้วก็เริ่มมีกฎกติกาเขาสามารถหยุดได้ด้วยตัวเขาเองเพราะว่าเขาเคารพกติกาในการพูดคุยกันนะคะถ้าครอบครัวไหนรู้จากการใช้สื่อในช่วงหลังๆเราจะพูดกันถึงเรื่องของ literacy digital literacy มีหลายองค์ประกอบคือความรู้เท่าทันสื่อดิจิทัลในที่นี้ก็หมายถึงว่าคุณใช้มันเป็นไหม
รู้จักเครื่องมือ คุณสามารถปกป้องตัวเองในเรื่องของ security ภัยออนไลน์ได้ไหมที่สำคัญตัวหนึ่งเลยในหลาย ๆ ตัวคือเรื่องของอารมณ์ คุณสามารถควบคุมอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากการใช้สื่อนั้นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าถามเรื่องพฤติกรรมนะเราว่าเราใจร้อนในช่วงที่เลี้ยงลูก เราก็เหมือนเราส่งความใจร้อนเราของเราให้กับลูก เราก็มีความรู้สึกว่าลูกโตมาลูกก็ใจร้อนเนาะไม่ต่างจากเราเลย พอเรามาเลี้ยงหลานเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเราต้องซอฟต์ลงเพื่อให้หลานใจเย็นลงมาลูกหมีลูกหมีมาลูกเราก็พยายามแบบเวลาเขาทำอะไรไม่ดีเราก็พยายามที่แบบเราจะไม่โมโหเราจะไม่เสียงดังใส่เขาเนาะถ้าเราเสียงดังแสดงว่าเราแพ้ เราแพ้เขาดังนั้นเราก็ตั้งกติกากับเบสเนี่ยถ้าใครเสียงดังใส่คนนั้นแพ้เบสก็ต้องไม่เสียงดังใส่ย่าก็ต้องไม่เสียงดังใส่เบสนะต่างคนเราช่วยกันเตือนว่าใครพูดไม่เพราะเราก็จะเตือนกันเพราะเราชอบใจร้อน กับลูกคาดหวังเยอะนะถ้าในช่วงที่เลี้ยงลูกเรามีความรู้สึกว่าลูกเราต้องเป็นอย่างนั้นลูกเราต้องเรียนเก่งเนาะเราต้องทำยังไงหาที่เรียนให้เขาอะไรเงี้ยพอมาถึงหลานปุ๊บเราจะเปลี่ยนวิถีแล้วเราก็ไปให้เขาเรียนลักษณะแบบบูรณาการเนาะก็เน้นกิจกรรมเน้นกล้ามเนื้อแล้วก็เน้นการทำกิจกรรมมากกว่าการที่จะมานั่งเขียนหนังสือแล้วเราก็ได้ความรู้จากคุณครูว่าในช่วงเนี้ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งเขียนหนังสือคือให้เขาทำกิจกรรมเยอะๆแล้วพอถึงช่วงวัยเขาค่ะเขาจะเขียนหนังสือได้เองโดยที่เราไม่ต้องบังคับแล้วเขาจะเขียนสวยด้วย กิจกรรมที่อยู่วันหยุดถ้าวันหยุดเนี่ยค่ะก็คือเช้าถ้าเกิดตื่นมาแล้วแต่เขาอยากจะทำอะไรปล่อยเลยเก็บผักอะไรเงี้ยถ้าเขาอยากจะทำอะไรก็ปล่อยฟรีสไตล์อยากจะเดินไปตรงไหนขอให้บอกเรานิดนึงว่าจะอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยทีก็เดินไปอยู่กับยายคนนั้นย่าคนนี้แต่เขาว่าจะติดย่ามากกว่าก็คือจะรออยู่ใกล้ๆกันมันไม่ออกที่พอแล้วนะเบสลงมากกว่าที่เขา ในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาอัตราการหย่าร้างในประเทศไทยนั้นสูงถึง 1 ล้านคู่ครับผลกระทบที่ตามมาคือหลายครอบครัวกลายเป็นคุณพ่อหรือว่าคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว หลายครอบครัวได้ผลักภาระการเลี้ยงดูบุตรหลานให้กับรุ่นปู่ย่าตายายครับ น้องชาโปเนี่ยแม่ทิ้งเขาจะบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีใจนะของครอบครัวที่ได้หลานสาวคนหนึ่งทำให้ปู่ย่าของเราชื่นใจเราเป็นอาเราไม่มีครอบครัวเราก็ดีใจมีหลานสาวมาเกิดอย่างเงี้ยทุกคนก็จะดูแลเป็นพิเศษช่วยกัน แต่จุดพีคของน้องคือพ่อแม่ต้องแยกทางกัน แล้วทำให้ชีวิตน้องเปลี่ยนไปคือเขาต้องอยู่กับปู่ย่าแม่ไม่ค่อยได้เลี้ยงอาจจะบนนะเปียเขาจะเลี้ยงไปไหนก็ไปกับเปียงั้นนะใกล้ชิดเปียมาฟ้าไปไหนก็ไปด้วยกันนอนก็นอนด้วยกันอะไรเงี้ย เรายังปลูกฝังว่านางยังมีพ่อแม่อยู่นางยังมีพ่อแม่อยู่พ่อแม่ไปทำงานยังไม่มีเวลาที่จะกลับมาดูแลหนูเราเป็นผู้ดูแลใจเขาว่าเราจะหาทุกวิถีทางเพื่อจะไม่ให้เขามีจิตที่เขาเรียกมีจิตเครียดบางมุมน้องก็มีความเครียดมีความ
เหงา เหมือนเขาต้องการคิดถึงพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยเราจะคอยหากิจกรรมให้น้องทำเราคิดว่าสิ่งที่เขาอยู่กับเราอ่ะจนทำให้เขาลืมไปว่าเขาขาดอะไร เราจะคอยทำให้เขาได้องค์ความรู้ตรงนั้นไปด้วย กิจกรรมไม่ว่าจะเป็นทำขนมทำอะไรที่เกี่ยวกับงานปั้นงานอะไรเงี้ยเหมือนที่เราทำอยู่ น้องก็เล่นกับเราด้วย ตื่นเช้ามาอาเปียจกดินได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเดินมาเปิดถังดินเองเลย น้องเริ่มปั้นดินตั้งแต่ขวบครึ่งอ่ะหนูไปต่อที่มันเสมอใช่ไหมล่ะถ้าหนูต่อหัวให้มันลอยขึ้นมาหน่อยมันก็จะแบบ กูล้วงให้เลยได้ป่ะหนูกลัวไก่จิก น้องโตมากับผู้ชายอยู่กับปู่อยู่กับอาส่วนย่าเนี่ยเขาจะทำอาหารตามสั่งไงเขาก็จะไปเช้าเย็นกลับอย่างเงี้ยก็เราก็จะมาได้รวมตัวกันช่วงเย็นนะครับ แต่ที่อยู่จริงๆเลยอยู่กับปู่กับอาเนี่ย2 คนนี่แหละช่วยกันผัดกันเลี้ยงดู ก็ใบอันนั้นเอา นี่ทีเนี่ยเลี้ยงมาตั้ง11 เดือนนี่ นอนอยู่กลางเรือนเนี่ย2 คน ทีนี้อย่างครอบครัวนี้เนี่ยดูเหมือนขาด แต่มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันโดยญาติทั้งคุณอาซึ่งทำหน้าที่ได้ดีมากๆแล้วหลานก็จะรู้สึกว่าฉันไม่ได้ขาดค่ะคือประเด็นมันอยู่ที่ว่ามีใครที่เป็นคนให้ความรักสักคนเป็นอย่างน้อยคืออย่างน้อย1 คนที่เขาสามารถที่จะปรึกษาหารือหรือว่าดูแลซึ่งกันและกันดูแลเขาแล้วเวลาเขามีปัญหาเขาก็มีคนนี้แหละที่คอยปกป้องนะคะ แม่ยังซื้อกับข้าวเหรอคือพ่อผมอ่ะเขาเป็นคนที่จะไม่ได้เอาหลักสูตรหรือว่าทฤษฎีอะไรองค์ความรู้อะไรมาสอนเด็ก แต่จะเป็นเรามากกว่าที่เราจะต้องดูตั้งแต่การแต่งกายทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นกิจกรรมในบ้านทั้งหมดเราจะเป็นคนสอนเขาของปู่เขาก็อีกหน้าที่หนึ่งเราก็จะเป็นอีกหน้าที่หนึ่งแต่จริงๆมันมีช่องว่างนะเพราะว่าคือทุกคนก็จะมีเวลาส่วนตัวไงพอถึงเวลาที่ทุกคนจะต้องไปมีโมเมนต์ส่วนตัวน้องโดนทิ้งเนี่ยคือช่องว่างครับน้องโดนทิ้งย่าเขาก็ทำงานใช่ไหมตอนเย็นคืออารมณ์ฟิลเด็กกับคนทำงานเหนื่อยมาต่างกันใช่ไหมครับพอมาอยู่ใกล้กันคนเหนื่อยก็จะเวียงหมดแหละ ใช่ไหมอยากพักผ่อนอยากจะกินข้าวอยากจะอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะคอยบอกปู่กับย่าเสมอว่าเวลาคุยกับชัปโปให้ดูว่าตอนที่เขาคุยกับเราเขาอาจจะมีคำถามในสิ่งที่เขาต้องการอยู่หรือว่าเรื่องการบ้านหรือจะเป็นเรื่องสิ่งที่เขากำลังเรียนรู้อยู่แต่ถ้าเราไปตอบเขาด้วยอารมณ์ที่ฉุนเฉียวหรือว่าไม่พอใจอย่างเงี้ยหรือว่าเราติดธุระอะไรอยู่แล้วเราไปตอบแบบให้นางไม่สบายใจอย่างเงี้ย ก็จะกลายเป็นไปสร้างปมความรู้สึกให้เขาได้กับครอบครัวเราก็เป็นบ่อยที่บางทีดูสื่อดูทีวีอยู่แล้วไม่สนใจไม่สนใจหลานไม่สนใจเขาอย่างเงี้ย เราบางทีเราได้ยินเราก็ต้องเดินไปดึงเขาออกมาแปลว่าเดี๋ยวมาทำอันนี้กับอาไหมเนี่ยอามีนี่อยู่ทำอันนี้อยู่มาทำด้วยกันไหมอะไรเงี้ยคือต้องเปลี่ยนเส้นทางเขาก่อนไม่งั้นเขาจะต้องไปรองรับอารมณ์ตรงนั้นนี่คือวิธีการที่ผมใช้กับหลานความคิดของพี่การเลี้ยงดูที่มีช่วงวัยที่ต่างกันเราอย่าเอาตัวเราเป็นตัวตั้ง
เรามองเด็กก่อนว่าเขาต้องการอะไร แล้วสิ่งที่เขาต้องการอะมันผิดไหม มันเกินไปไหม แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เกินไปอะเราก็ควรยอมให้เขาทำไปตามที่เขาต้องการ เราคิดว่าเราต้องเป็นเพื่อนกับเขาให้มากที่สุด เพื่อที่ให้เขาอะไว้วางใจเรา แล้วถ้าหากเขาเกิดปัญหาขึ้นมา หรือว่ามีสิ่งอะไรที่เราในชีวิตเขาอะค่ะเขาจะได้มาพูดเล่าให้เราฟัง สิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างที่บอกไปก็คือเรื่องของการสื่อสารทั้งคำพูด แล้วก็เรื่องภาษากาย หรือการเปิดรับเปิดใจฟังในทุกๆเรื่องที่คนคนหนึ่งอยากจะพูด ก็เชื่อว่าจะทำให้เราเข้าใจแล้วก็เข้าถึงในจิตใจเขาสามารถที่จะดูแลไม่ว่าจะอยู่คนละเจเนอเรชันรุ่นใหม่ไม่ต้องมาใส่คำนี้ละเพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน อยากให้เขาโตมาแล้วให้เขาเป็นคนที่มีจิตใจดี อยู่ในเส้นทางไหนก็ได้ที่เขาชอบ ให้เขาอยู่ในสิ่งที่เขาเลือกนะครับ แต่เราไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้องไปจนถึงขั้นที่จะไปเป็นอะไรมากมายขนาดนั้น คุณอาก็ไม่ได้คาดหวัง ไม่ได้คาดหวังเราจะต้องประมาณไว้ว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาขึ้นเป็นวัยนี้เนี่ยเขาจะมีการเรียนรู้แบบเนี้ยแล้วเราจะรีบไปตัดตอนเอาไปยัดให้เขาก่อนทำไมถูกไหม จริงๆพ่อแม่มันอาจจะไม่ได้มีหน้าที่แค่เลี้ยงดู ตอนนี้หน้าที่ของพ่อแม่ในยุคใหม่คือต้องแบบเป็นเพื่อน make friend กับลูก เพราะฉะนั้นฝึกฟังกันมากขึ้นนะยอมรับแล้วฟังกันมากขึ้น ฟังนี่เป็นคีย์เวิร์ดของการสื่อสารเลย ไม่จำเป็นต้องเห็นด้วย คนในครอบครัวเดียวกันไม่จำเป็นต้องชอบอะไรเหมือนกันเห็นด้วยทุกสิ่ง การไม่เห็นด้วยแต่สื่อสารกันได้เนี่ยสนุกนะคะมันยิ่งได้พูดคุยและได้แลกเปลี่ยนนั้นไม่ว่าจะเป็นวัยไหนอยู่ในบริบทครอบครัวหรืออยู่ในบริบทอื่นๆนะคะถ้าสื่อสารเป็นใช้การสื่อสารเชื่อมช่องว่างตรงนั้นก็น่าจะทำให้อยู่กันอย่างสงบสนุกสนานมากขึ้นน่าจะลดความขัดแย้งได้เยอะ การรับรู้ถึงความแตกต่างกันทางด้านความคิด การเข้าใจหัวอกซึ่งกันและกัน การรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างกัน การลองไปยืนอยู่ในความคิดที่อยู่ตรงข้ามกับเรา สิ่งเหล่านี้เป็นวิธีคิดที่สำคัญในการอยู่ร่วมกันในสังคมสมัยนี้นะครับ และวิธีคิดเหล่านี้เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ยูนิตที่เล็กที่สุดก็คือเรื่องของครอบครัวไปจนถึงชุมชน และท้ายที่สุดก็คือประเทศของเราในการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข และสร้างสรรค์ในสังคมไทยครับ ปัญหาคลาสสิกของทุกครอบครัวคงจะหนีไม่พ้นเรื่องช่องว่างระหว่างวัย ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยเราก็พยายามแก้ไขเพื่อลดช่องว่างในครอบครัวและป้องกันไม่ให้ห่างเหินกันเกินไปจนเกิดปัญหาบานปลาย แล้วเราก็พบว่าสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้ช่องว่างนั้นแคบลงคือสะพานแต่สะพานไม่ได้สร้างขึ้นจากฝั่งใดฝั่งหนึ่งเท่านั้นที่สำคัญคือต้องช่วยกันสร้างจากวัสดุที่มีอยู่แล้วในครอบครัวอันประกอบไปด้วยความรักความเข้าใจความเมตตาความไว้วางใจความห่วงใยและการสื่อสารทุกรูปแบบถึงแม้สะพานจะยังเชื่อมไม่ถึงกันแต่อย่างน้อยก็ช่วยลดช่องว่างให้มันแคบลงและเมื่อช่องว่างแคบลงเราก็จะมองเห็นกันและกันเอื้อมมือถึงกันและได้ยินเสียงของกันและกัน
มันไม่ใช่แค่เราเปลี่ยน Product ของเราเป็นสีรุ้งในเดือนไพร์มันเท่ากับเราเป็นผู้สนับสนุน หรือว่าการที่เราเพียงแค่เปลี่ยนโปรไฟล์ Facebook อันนั้นเขาเรียกว่า Rainbow Washing นะคะ เหมือนประเทศเราอ่ะแบบแค่ยอมรับ LGBT เป็นแค่คอนเทนต์ปากบอกว่ายอมรับนะ บางครั้งก็เพื่อธุรกิจเพื่อการตลาด แต่พอถึงจริง ๆ แล้วก็ไม่ได้เป็นมิตรอย่างที่คิด